วันมหาวิปโยคต้นเหตุเกิดจากตำรวจสันติบาลได้จับกุมนักศึกษาประชาชนผู้เรียกร้องรัฐธรรมนูญในข้อหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์รวม13คนคือคุณบัณฑิตเพนิจรัตน์คุณมนตรีจึงศรีอารักษ์คุณวิสากันทัพคุณปรีดีบุญซื่อคุณธัญญาชุนทตทานคุณทวีหมื่นนิกรคุณธีรยุทธบุญมีคุณประพันธ์ศักดิ์กมลเพชรคุณนพพรสุวรรณพาณิชย์คุณชัยวัฒรวิชัยคุณก้องเกียรติคงคาคุณบุญส่งชเลธรและคุณไขแสงสุขใสตำรวจสันติบาลนำตัวผู้ต้องหาไปกักขังมีผู้ไปเยี่ยมผู้ต้องหาที่บางเขนวันที่8 ตุลาคมนักศึกษาชักธงดำเรียกประชุมขึ้นที่ลานโพธรรมศาสตร์เพื่อประท้วงรัฐบาลขอให้ปล่อยผู้ต้องหา13คนและเริ่มการเคลื่อนไหวในมหาวิทยาลัยโดยการประท้วงและให้หยุดการสอบเปิดการอภิปรายขึ้นการชุมนุมประท้วงมีทั้งการอภิปรายการแสดงละครการเมืองสลับกันไปตลอดวันตลอดคืนจนถึงวันที่13 ตุลาคมมีการปิดโปสเตอร์รอบๆบริเวณมหาวิทยาลัยล้อเลียนบุคคลสำคัญทางการเมืองอย่างรุนแรงเรียกร้องให้นิสิตนักศึกษาตลอดจนนักเรียนผนึกกำลังกันประท้วงต่อรัฐบาลโดยใช้ที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นศูนย์การรวมพลังที่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้านท่าพระจันทร์มีคนมาชุมนุมดูกันเป็นอันมากการรวมกลุ่มนักศึกษาได้ผลหลายสถาบันได้ประกาศหยุดเรียนและหยุดสอบโดยไม่มีกำหนดดีนายเสกสรรนางสาวสาวณีและนักศึกษาคนอื่นๆผลัดกันอภิปรายในขณะนี้3หากหลังจากการสอบสวนปรากฏหลักฐานเป็นที่แน่ชัดว่ามีแผนการล้มล้างรัฐบาลและมีการส่งเสริมและเป็นคอมมิวนิสต์รัฐบาลก็น่าจะดำเนินคดีเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องเหล่านี้ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมตามปกติส่วนผู้ที่เรียกร้องรัฐธรรมนูญด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งสองดังกล่าวรัฐบาลควรจะปล่อยตัวให้ไปโดยเร็วที่สุดที่การกล่าวอ้างว่านักศึกษาตกเป็นเครื่องมือของนักการเมืองโดยไม่ได้ระบุหลักฐานและตัวบุคคลให้เป็นที่แน่ชัดนั้นจะมีผลเป็นการทำลายเจตนาอันบริสุทธิ์ของนักศึกษาทั่วไปที่หวังดีต่อบ้านเมืองและเป็นอุปสรรคต่อการสร้างความรับผิดชอบและคุณลักษณะอันสำคัญอื่นๆของนักศึกษาซึ่งทั้งรัฐบาลและประชาชนโดยทั่วไปย่อมหวังที่จะให้เกิดขึ้นพวกเราบรรดาอาจารย์ที่สอนนักศึกษามาโดยตรงรู้สึกประทับใจในความเป็นตัวของตัวเองในหมู่นักศึกษาภูมิใจในการกล้าแสดงความคิดเห็นและการกระทำในสิ่งที่ตนเห็นชอบและควรและรู้สึกภูมิใจในการแสดงออกของนักศึกษาในเรื่องที่มีความสำคัญไม่ควรรวมที่ให้เห็นว่านักศึกษาเหล่านี้จะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตซึ่งเชื่อว่ารัฐบาลและประชาชนโดยทั่วไปจะให้ความสนับสนุนคอมมิวนิสต์โดยด่วนที่สุดตอนที่เหตุการณ์จะเลวร้ายยิ่งขึ้นลงชื่อสถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์12 ตุลาคม 2516ตอนนั้นมีชื่ออาจารย์เป็นหางว่าวนะครับไม่สามารถอ่านได้หมดในช่วงเวลาอันสั้นนี้นะครับขณะนี้สถาบันพัฒนาบริษัทมาจับกลุ่มอยู่บริเวณริมตึกทันทีนะครับบริเวณหน้าห้องพยาบาลนะครับเนื่องจากขณะนี้เรามีคนมาเป็นจำนวนแสนไม่มีที่ทางให้หน่วยบริวารได้ทำงานโปรดนะครับขอความกรุณาเปิดเส้นทางบริเวณนั้นให้หน่อยนะครับเพื่อความสะดวกแก่ผู้ปฏิบัติงานในบริเวณนั้นขอ
อให้ทุกคนอยู่ในความสงบนะครับโดยที่มวลชนไม่มีการรับสิทธิ์เสรีภาพที่เราควรจะได้รับนะครับขอความกรุณานะครับสงบหน่อยครับเรามาร่วมมือกันในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในสิ่งที่ตำรวจสังกัดการที่นั่งสาวสาวนีลิมมานนท์ผู้อภิปรายฝ่ายหญิงคนสำคัญรักทุกท่านครับขณะนี้สันติบาลของศูนย์นิสิตรายงานมาว่าพลตำรวจหนุ่มที่ทำการยึดตามทหารคนหนึ่งฝากเงินมาช่วยค่าอาหารในการต่อสู้ครั้งนี้และพลตำรวจหนุ่มที่น่ารักคนนั้นได้กล่าวฝากมาว่าตอนนี้ผมทำตามคำสั่งเขาเมื่อถึงเวลาผมจะทำหน้าที่ของประชาชนผมนะครับตำรวจสันติบาลที่น่ารักทุกท่านขณะนี้เพื่อนพ้องของท่านได้เห็นแล้วว่าประชาชนหรือรัฐบาลกันหน้าที่เขาควรจะอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนักเรียนอาชีวศึกษาได้เข้ามาร่วมการประท้วงประชาชนพอได้นะครับนนบุรีประชาชนการแจ้งรวมกันเรื่องจะไม่มีการตีจะไม่มีการสู้ไม่มีการลบติดต่อไปตีกันหรือสาดน้ำใส่กันเพื่อเราพูดแล้วก็รู้แล้วเรื่องนี้ของเราแล้วได้ไม่เอาไปเอาไว้เอาตัวมันไม่ได้ตัวอื่นนี้ฟังเพลงสุดท้ายวัดขอก็ย้ายตายทีละเล็กทีละน้อยบริเวณมหาวิทยาลัยเรานักเรียนโรงเรียนต่างๆต่างก็ขึ้นรถโดยสารบ้างเดินกันบ้างเท่าที่จะพากันมาได้มาร่วมชุมนุมกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขณะนี้ที่หน้าประตูมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้านสนามหลวงนักศึกษาได้เป่าประกาศชักชวนนักศึกษานักเรียนและประชาชนเข้าไปร่วมชุมนุมกันในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เหตุการณ์อันนี้เป็นวันที่13ตอนเช้ามีเสียงเรียกร้องขอให้รัฐบาลปล่อยตัวนักศึกษาและประชาชนที่เรียกร้องรัฐธรรมนูญทั้ง13คนที่ถูกจับเอาตัวไปโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นและให้เวลารัฐบาลเพียงเวลา 12 นาฬิกาในวันที่13คือวันนี้หลังจากนั้นนักศึกษาจะได้ออกเดินขบวนเพื่อประท้วงต่อไปขอขอบคุณผู้ที่มีจิตศรัทธาและเข้าใจนับให้เพื่อนได้ยินนักศึกษานักเรียนหญิงโรงเรียนต่างๆกำลังเดินเข้ามาในมหาวิทยาลัยเพื่อร่วมมือกับนักศึกษาเพื่อให้ทุกคนเจริญขึ้นไปเราถือข้าหน้ารัฐบาลถือมันได้อยู่ตลอดมาที่เหนื่อยก็นั่งพักที่ยังไม่เหนื่อยก็พากันแห่รูปประพาสจารุเสถียรแล้วเขียนว่าไอ้ตุไปตามถนนรอบๆบริเวณมหาวิทยาลัย ข
พยาบาลซึ่งอยู่ประจำอยู่ในมหาวิทยาลัยก็พาคนที่เจ็บป่วยไปรักษาพยาบาลภายในมหาวิทยาลัยก่อนเวลา 12 นาฬิกาทุกสิ่งทุกอย่างได้เตรียมพร้อมมีทั้งขบวนการหน่วยป้องกันหน่วยพยาบาลหน่วยเสบียงอาหารก็จัดการวางแผนกันอยู่ในมหาวิทยาลัยเพื่อเตรียมจะออกเดินขบวนร้องรำทำเพลงเป็นการปลุกใจนี่พวกที่หน่วยดำเนินการฝ่ายบริการกำลังเตรียมงานแต่ที่ตัวเขานั่งฮอดบ้านเกิดไปย่างทำไมได้เอานี่แต่เอาไปง่ายๆดีกว่าผมเจ๋งอย่างนี้ผมเจ๋งอันนี้ผมเจ๋งพอเวลา 12 นาฬิกา 20 นาทีขบวนนักศึกษาก็ได้ออกเดินทางจากมหาวิทยาลัยเป็นการเดินขบวนผู้ประท้วงเพราะว่าไม่ได้รับคำตอบจากรัฐบาลว่าจะจัดการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อปล่อยตัวนักศึกษาประชาชนทั้ง 13 คนที่ถูกจับไปในการเรียกร้องรัฐธรรมนูญขบวนเริ่มออกเดินนำด้วยรถเป่าประกาศแล้วก็ตามด้วยนักศึกษาหน่วยป้องกันเป็นแนวหน้าแล้วก็ถือธงไตรรงค์ถือธงเสมาธรรมจักรนักศึกษาหญิงเดินนำหน้าตามด้วยกองหน่วยที่เชิญพระบรมรูปสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งเป็นที่เคารพรักและเป็นจุดรวมของชาติไทยระหว่างที่เดินกระบวนมาต่างคนก็ต่างเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักศึกษาทั้ง13 คนนี่เป็นขบวนคุ้มกันตีวงจูงมือกันรอบๆนักศึกษาที่เดินขบวนเมื่อมาถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขบวนก็หยุดตามแผนการเพื่อจะเปิดการอภิปรายขึ้นณที่นี้นักศึกษาได้เตรียมเครื่องขยายเสียงแล้วก็นำไมโครโฟนนำลำโพงไปผูกตามมุมเสาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อจะอภิปรายที่นี่กำลังปีนเสาขึ้นในผูกลำโพงขยายเสียงทั้ง4มุมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อหยุดเตรียมการอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแต่ละฝ่ายก็ทำหน้าที่ของตนเช่นฝ่ายพยาบาลก็แจกดูแจกยาฝ่ายเสบียงอาหารก็แจกน้ำแจกท่านี่เป็นรถเสบียงอาหารซึ่งไปหยุดอยู่แล้วก็นำสิ่งของไปแจกให้แก่ผู้ที่หิวโหยเช่นน้ำและอาหารอะไรต่างๆได้รับประทานกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแต่ว่าในขณะนั้นประชาชนได้เข้ามาร่วม
การเดินขบวนมากมายเหลือเกินทำให้เกิดการผลักดันอย่างแรง นักศึกษาที่ไปเดินนำหน้าจึงต้องเดินต่อไปพร้อมกับลากเอาหุ่นโทรราชทั้งสามเดินไปตามถนนราชดำเนินด้วย ดังนั้นขบวนนักศึกษาจึงเดินต่อไปนี่เป็นหน่วยพยาบาลผูกแขนเขียวมีกาชาดสีแดงหน่วยนักศึกษากำลังถูกผลักดันให้เดินไปข้างหน้าจนถึงถนนพระรามที่5หน้าพระราชวังจิตรลดาก็เจอกับแนวป้องกันของตำรวจขวางอยู่จึงหยุดอยู่จนเวลา5 นาฬิกาของวันที่14ก็ทราบพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่ารัฐบาลสัญญาจะให้รัฐธรรมนูญจึงพากันแยกย้ายกันจะกลับแต่เนื่องจากได้ปิดกั้นถนนพระราม5ไว้ด้านหนึ่งนักศึกษาได้ขอร้องให้ตำรวจเปิดทางให้ออกไปได้ทางด้านถนนราชวิถีแต่ตำรวจสวนรื่นรดีเวลา6:30 นาทีการปะทะกันก็เกิดขึ้นระหว่างนักศึกษากับตำรวจพาจี้นักศึกษาใช้ระเบิดน้ำตานักศึกษาได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับตำรวจจึงหนีข้ามน้ำไปทางสวนจิตรลดาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้าให้นักศึกษาหลบภัยเข้าไปอยู่ในสวนจิตรลดาได้แต่ทางรัฐบาลได้ออกประกาศทางวิทยุกระจายเสียงว่านิสิตนักศึกษาก่อวินาศกรรมบุกรุกพระราชวังสวนจิตรลดาใช้ปืนและระเบิดทำร้ายตำรวจมีจุดมุ่งหมายยึดล้มล้างการปกครองประเทศรัฐบาลจะใช้อาวุธเข้าปราบปรามโดยประกาศฉบับนี้ซึ่งเป็นการบิดเบือนความจริงจึงทำให้ความโกรธแค้นแก่นิสิตนักศึกษาประชาชนเป็นอันมากและได้บุกรุกเข้ายึดกรมประชาสัมพันธ์เพื่อทำลายการกระจายเสียงแต่ต่อมาทหารเรือ200 คนเข้ายึดกรมประชาสัมพันธ์คืนจากนักศึกษาได้โดยไม่มีการปะทะกันเนื่องจากเหตุนี้นักศึกษาประชาชนจึงได้บุกเข้าเผากองสลากกินแบ่งแล้วก็เผากตพ.ที่ตรง4 แยกคอกงัวกตพ.ที่4 แยกคอกงัวกำลังถูกไฟไหม้และมีคนตายต่อจากนั้นทหารตำรวจก็ได้เข้าขัดขวางนักศึกษาประชาชนจึงได้บุกเข้าเผากองบังคับการตำรวจนครบาลที่เชิงสะพานผ่านฟ้าจนไฟไหม้ต่อจากนั้นทหารตำรวจก็ได้เข้าขัดขวางการปฏิบัติการอย่างรุนแรงการต่อสู้อย่างรุนแรงจึงได้เกิดขึ้นในบริเวณถนนราชดำเนินตลอดทั้งสาย
สู้อย่างรุนแรง ที่หน้ากรมประชาสัมพันธ์หน้ากรมสรรพากรนิสิตนักศึกษาประชาชนที่ถูกบาดเจ็บก็พากันหามไปทำการพยาบาลและยึดรถโดยสารรถบรรทุกน้ำรถขยะเป็นที่กำลังการต่อสู้ตำรวจทหารได้ใช้แก๊สน้ำตาป้องกันรถถังได้มีส่วนเข้ามาในการต่อสู้คราวนี้ด้วยเด็กนักเรียนถูกจับตัวไปเพราะจะพยายามบุกรุกเข้าไปในกรมสรรพากรประชาชนกำลังหลบลูกกระสุนที่ถูกบาดเจ็บก็ถูกพยุงออกไปหลังแนวที่ต่อสู้หามผู้ที่ถูกบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลประชาชนกำลังหลบกระสุนที่ฝ่ายทหารและตำรวจยิงมานี่เป็นแก๊สน้ำตานิสิตนักศึกษาประชาชนนำรถยนต์มาเป็นบังกั้นเพื่อป้องกันกระสุนเฮลิคอปเตอร์ได้บินอยู่เหนือที่ได้รับต่อสู้กันและสาดกระสุนลงมาที่บริเวณหน้ากรมประชาสัมพันธ์และท้องสนามหลวงประชาชนกำลังหลบกระสุนจากเฮลิคอปเตอร์ข้างล่างก็แก๊สน้ำตาข้างบนก็กระสุนจากเฮลิคอปเตอร์เขาตายเพื่อชาติที่หน้าวัดชนะสงครามก็เป็นที่ที่ต่อสู้กันหนัก
ระหว่างตำรวจกับนักศึกษาประชาชนเขาตายไปแล้วตายเพื่อชาติและรัฐธรรมนูญกำลังวิ่งหนีหากระสุนจากเฮลิคอปเตอร์นางพยาบาลหิ้วขวดน้ำเกลือวิ่งตามผู้บาดเจ็บแนวป้องกันของทหารหรือป้อมตำรวจพังทลายไปหมดแล้วก็จุดไฟเผาเป็นวันมหาวิทยาโยคที่น่าเศร้าสลดอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยตลอดระยะเวลา60 วันที่ผ่านมาได้มีการเรียกร้องและการเจรจากันจนกระทั่งนักศึกษาและรัฐบาลทำข้อตกลงกันได้แต่แล้วการขว้างระเบิดขวดและยิงแก๊สน้ำตาขึ้นทำให้เกิดการปะทะกันและมีคนได้รับบาดเจ็บหลายคนความรุนแรงได้ทวีขึ้นทั่วพระนครถึงขั้นจลาจลและยังไม่สิ้นสุดมีคนไทยด้วยกันต้องเสียชีวิตนับร้อยเพื่อให้ชาติบ้านเมืองคืนสู่สภาพปกติเร็วที่สุดอันหนึ่งเพื่อขจัดเหตุร้ายนั้นจอมพลถนอมกิติขจรได้ขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อ3 ผู้เผด็จการทางทหารถูกขับออกนอกประเทศไปแล้วบ้านเมืองก็เข้าสู่ความสงบเช้าวันที่16 ตุลาคมพุทธศักราช 2516 นิสิตนักศึกษาได้เปิดรับเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถูกบาดเจ็บที่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นางพยาบาลได้ออกเรียรายเงินจากประชาชนที่มีจิตศรัทธาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถูกบาดเจ็บรถพยาบาลวิ่งรับผู้ถูกบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลที่สภากาชาติไทยประชาชนพากันมาบริจาคเลือดโดยมีรถของอาสาสมัครประชาชนวิ่งรับส่งผู้ที่มาบริจาคเลือด
ตลอดเวลาประชาชนช่วยกันบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บที่ถนนราชดำเนินประชาชนพากันมาดูสถานที่ที่ต่อสู้และได้รับความเสียหายกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ผ่านฟ้าถูกไฟเผาไหม้หมดรถยนต์หลายคันและทรัพย์สินต่างๆก็ถูกไฟเผาวอดวายไปเป็นอันมากซากรถยนต์ถูกเผาทิ้งอยู่เกลื่อนกลาดซากรถยนต์ถูกขนเอาไปทิ้งนักศึกษาประชาชนช่วยกันเก็บกวาดสิ่งรกรุงรังที่ตกอยู่เกลื่อนกลาดให้สะอาดตลอดถนนราชดำเนินกลางซึ่งเป็นสถานที่ต่อสู้กันอย่างรุนแรงมีผู้นำอาหารและเครื่องดื่มมาแจกจ่ายแก่ผู้ปฏิบัติงานตึกกตป.ที่ถูกเผาเพราะแรงแค้นของประชาชนกองสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็ถูกไฟเผาไหม้หมด
เสาไฟจราจรหลายแห่งถูกทุบถูกทำลายจนเสียหาย ประชาชนได้ช่วยกันจัดระเบียบการจราจรให้เป็นไปโดยสะดวกเพราะไม่มีตำรวจจราจรออกปฏิบัติงานลูกเสือก็ได้มาช่วยปฏิบัติงานการจราจรอย่างเข้มแข็งประชาชนนำอาหารมาเลี้ยงผู้ช่วยจัดการจราจร